คัพเค้กผลไม้สูตรคัพเค้กนุ่มฟูเพิ่มความอร่อยด้วยผลไม้แห้งคลิปนี้มาชวนทำคัพเค้กผลไม้ต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ที่จะถึงนี้คัพเค้กสูตรนี้อร่อยและทำง่ายมากๆมือใหม่สามารถทำได้แน่นอนพร้อมแนะนำกล่องที่ใส่บรรจุถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะเค้กผลไม้สูตรนี้จะใส่มะละกอแช่อิ่มและลูกเกดขั้นตอนแรกก็จะนำลูกเกดไปแช่ในน้ำร้อนประมาณ10 นาทีเมื่อครบเวลาก็เทน้ำทิ้งแล้วก็พักลูกเกดไว้ให้เสด็จน้ำเมื่อลูกเกดเสด็จน้ำดีแล้วจะนำมาสับให้พอหยาบแต่ถ้าใครใช้ลูกเกดที่ลูกไม่ใหญ่มากไม่ต้องสับก็ได้เสร็จแล้วนำไปผสมรวมกับมะละกอแช่อิ่มจะใช้เป็นมะละกอแช่อิ่ม3 สีคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วพักไว้ก่อนต่อไปก็มาเปิดเตาวอร์มไฟขั้นตอนนี้สามารถนำเนยเข้าไปละลายพร้อมกับการวอร์มไฟได้เลยและอย่าลืมใส่ที่วัดอุณหภูมิเข้าไปด้วยจากนั้นเรามาเริ่มตีส่วนผสมใส่น้ำตาลทรายไข่จะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์ 2จำนวน4 ฟองตามด้วยนมสดกลิ่นวานิลลาแป้งเค้กผงฟูร่อนแป้งเค้กและผงฟูลงไปในส่วนผสมจากไม่ใส่เกลือเพราะใช้เนยเค็มแล้วนะคะจากนั้นป้าย เอสพ ไปที่หัวตะกร้อนำหัวตะกร้อตีกับส่วนผสมให้เข้ากันตีส่วนผสมให้เข้ากันเพื่อป้องกันแป้งฟุ้งกระจายจากนั้นก็นำไปเข้าเครื่องตีเปิดสปีดความเร็วสูงตีส่วนผสมให้เข้ากันใช้เวลาประมาณ1 นาทีเมื่อครบ1 นาทีก็หยุดเครื่องแล้วก็ใช้พายปาดส่วนผสมเนื่องจากอาจจะยังมีส่วนผสมที่ไม่เข้ากันดีปาดส่วนผสมเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะตีส่วนผสมต่อเปิดสปีดความเร็วสูงตีส่วนผสมให้เข้ากันจนกระทั่งส่วนผสมข้นจะใช้เวลาอยู่ที่5 นาทีระยะเวลาอาจจะไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับเครื่องที่ใช้เมื่อส่วนผสมข้นและเข้ากันดีแล้วต่อไปเราจะใส่เนยละลายเนยที่เราละลายไว้จะต้องเป็นเนยที่มีอุณหภูมิอุ่นค่อนไปทางร้อนแต่ไม่ร้อนจัดและไม่เย็นสนิทโดยเทใส่ลงไปเป็นสายจนกระทั่งเนยหมดขณะที่ใส่เนยให้ใช้ความเร็วต่ำเมื่อใส่เนยเสร็จแล้วให้เปลี่ยนเป็นสปีดความเร็วกลางตีส่วนผสม2 นาทีเมื่อครบเวลาก็ปรับเป็นความเร็วต่ำตีต่ออีก1 นาทีจนกระทั่งส่วนผสมเนียนตีจนครบเวลาแล้วก็เป็นอันเสร็จต่อไปเราก็มาตักส่วนผสมใส่ถ้วยตักใส่เป็นถ้วยขันข้าวเบอร์ 8ก่อนที่จะตักส่วนผสมเราจะตักผลไม้แห้งใส่ลงไปในถ้วยก่อนแต่ละถ้วยจะตักผลไม้ลงไป10 กรัมจากนั้นตักส่วนผสมลงไปให้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 38-40 กรัมสูตรนี้ทำได้ประมาณ 13-14 ถ้วยแต่จะทำให้ดูแค่12 ถ้วยนะคะก่อนนำเข้าอบจะต้องไล่อากาศก่อนจะใช้ไม้กลหรือว่าจะใช้วิธีกระแทกพิมพ์ก็ได้จากนั้นก็นำเข้าอบกันเลยค่ะอบที่อุณหภูมิ180 องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 17-18 นาทีเมื่อครบเวลาก็นำเค้กออกจากเตากระแทกพิมพ์เบาๆให้เค้กเซ็ตตัวแล้วก็พักไว้ให้เย็นหรือให้อุ่นนำเค้กออกจากพิมพ์ง่ายๆด้วยการกดขอบเค้กเบาๆคว่ำลงเพียงเท่านี้ก็ได้เค้กสวยๆแบบนี้แล้วค่ะคัพเค้กผลไม้สูตรนี้ทำง่ายมากๆเนื้อเค้กสปันนุ่มฟูหอมกลิ่นเนยทดลองใส่กล่องเบอร์ M020 ได้พอดีเป็นกล่องพลาสติกมีฝาปิดฝาแล้วก็แปะสติกเกอร์น่ารักลงไปทำให้เค้กของเราดูน่าสนใจยิ่งขึ้นคริสต์มาสและปีใหม่ที่จะถึงนี้เพื่อนๆคนไหนยังไม่มีของขวัญให้เพื่อนๆญาติๆลองทำเค้กผลไม้สูตรนี้ดูค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้หากเพื่อนๆชอบก็ลองทำดูได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ